สวัสดีครับผมรัชทินจันเจริญอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวเครื่องกลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยวันนี้ผมจะมาเล่าถึงวิธีการที่ไมโครคอมพิวเตอร์หรือไมโครคอนโทรลเลอร์เชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นการสั่งการอุปกรณ์ภายนอกให้ทำงานตามที่เราต้องการหรือรับค่าสถานะจากเซ็นเซอร์จากภายนอกเข้ามาประมวลผลนะครับ Raspberry Pi เป็นตัวอย่างของไมโครคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ ที่มีวิธีการเชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอกที่น่าสนใจมากๆนะครับวันนี้ผมจะมาสรุปนะครับถึงวิธีการต่างๆที่ Raspberry Pi ใช้ในการสั่งการควบคุมภายนอกและรับค่าเข้ามาประมวลผลนะครับไมโครคอมพิวเตอร์จะมีประโยชน์น้อยมากถ้ามันไม่สามารถทำงานร่วมกับอุปกรณ์ภายนอกได้นะครับถ้ามันไม่สามารถสั่งการอุปกรณ์ภายนอกได้หรือรับค่าจากอุปกรณ์ภายนอกได้นะครับเพราะฉะนั้นการพัฒนาระบบที่ทำงานร่วมกับไมโครคอนโทรลเลอร์หรือไมโครคอมพิวเตอร์นะครับจำเป็นจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการที่ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ภายนอกนะครับในรูปเนี่ย Raspberry Pi เราใช้พอร์ตของ Raspberry Pi ที่เราเรียกว่า GPIO นะครับ Raspberry Pi จะมีพอร์ตในการเชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอก2ลักษณะนะครับลักษณะหนึ่งเนี่ยจะเป็นพอร์ตขา40พินแบบนี้ที่เราเรียกว่า GPIO หรือ General Input Output นะครับแล้วก็จะมีพอร์ตสื่อสารไม่ว่าจะเป็นพอร์ต USB พอร์ตอินเทอร์เน็ตที่จะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ภายนอกผ่านทางวิธีการที่เราเรียกว่าพอร์ตสื่อสารนะครับวันนี้ผมจะมาเล่าหลักๆถึงพอร์ตที่เราเรียกว่า GPIO นะครับในรูปนี้นะครับจะเห็นว่านะครับเราใช้พอร์ต GPIO เราใช้พิน GPIO เบอร์4นะครับต่อด้วยสายไฟสีฟ้าที่นี่เนี่ยเพื่อไปรับค่าจากปุ่มกดเข้ามาประมวลผลนะครับในขณะเดียวกันเราก็ใช้ GPIO เบอร์12นะครับต่อด้วยสายไฟสีเหลืองนะครับเข้าไปสั่งการติดสว่างของหลอด LED นะครับในการเชื่อมต่อ Raspberry Pi เข้าอุปกรณ์ภายนอกนะครับมีเรื่องที่จะเป็นต้องรู้นะครับในการใช้งานอย่างถูกวิธีและมีประสิทธิภาพหลายเรื่องทีเดียวนะครับวันนี้ก็จะมาสรุปนะครับถึงวิธีการต่างๆนะครับในเรื่องแรกนะครับไมโครคอมพิวเตอร์เนี่ยจะใช้พอร์ตที่เราเรียกว่า Input Output Port นะครับในการที่จะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ภายนอกนะครับแล้วในการเชื่อมต่อผ่านทางพอร์ต Input เนี่ยในโลกของการประมวลผลนะครับเราจะเรียกสัญญาณแบบนี้ว่าสัญญาณดิจิตอลนะครับเพราะฉะนั้นสัญญาณดิจิตอลเนี่ยจะมีสถานะหลักๆอยู่2สถานะนะครับก็คือ High กับ Low หรือ0กับ1ในขณะที่สัญญาณทางกายภาพจริงๆเนี่ยจะเป็นสถานะที่เราเรียกว่าโวลเตจหรือเป็นแรงดันนะครับเพราะฉะนั้นการที่ไมโครคอมพิวเตอร์เชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอกนะครับในโลกของการประมวลผลจะเห็นเป็นสัญญาณดิจิตอลเราอาจจะเรียกมันว่า0กับ1หรืออาจจะเรียกมันว่า High กับ Low แต่ในทางกายภาพเนี่ยนะครับเราจะใช้สัญญาณแรงดันไฟฟ้าหรือที่เราเรียกว่าโวลเตจนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับไมโครคอนโทรลเลอร์หรือไมโครคอมพิวเตอร์ก็จะมีระดับแรงดันที่ขา GPIO เนี่ย2ระดับแรงดันนะครับโดยปกติถ้าแรงดันระดับที่ High เนี่ยก็จะมีระดับแรงดันที่เป็น 3.3 โวลต์นะครับในขณะที่แรงดัน Low ก็จะมีระดับแรงดัน 0 โวลต์นะครับแต่พอเอาเข้าจริงๆพอเราต่อใช้งานจริงๆเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าเกิดไมโครคอนโทรลเลอร์จะมีสถานะแรงดันจริงๆเนี่ย2สถานะคือ High กับ Low นะครับในทางปฏิบัติมันจะมี3สถานะนะครับก็คือ High Low แล้วก็ Not Clear คือไม่ชัดเจนว่าอาจจะเป็น High หรือเป็น Low นะครับตรงนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังมากนะครับเพราะว่าโดยทั่วๆไปเนี่ยผู้พัฒนาระบบไมโครคอนโทรลเลอร์ไม่ได้ตระหนักถึงสภาพความเป็นจริงว่านะครับสัญญาณดิจิตอลที่มี2สถานะที่มี High กับ Low เนี่ยถ้าเราต่อไม่ถูกวิธีเขียนโปรแกรมไม่ถูกวิธีจริงๆสถานะที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นสถานะ not clear หรือไม่ชัดเจนก็ได้นะครับเราต้องเข้าใจอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าในขา GPIO เนี่ยจะเป็นขาเพื่อที่จะเชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอกนะครับเพื่อจะเป็นรับค่าสถานะจากอุปกรณ์ภายนอกนะครับหรือส่งสัญญาณไปควบคุมอุปกรณ์ภายนอกเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นสัญญาณพวกนี้จะเป็นสัญญาณซึ่งไม่มีกำลังไปด้วยนะครับหรือมีกำลังน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถใช้ขา GPIO ในการขับโหลดหรือในการขับภาระที่ต้องการวัตต์หรือต้องการกำลังสูงๆได้นะครับ
สถานะของแรงดันของ GPIO เนี่ยณวันนี้นะครับจะมี2ระบบใหญ่ๆนะครับก็จะเป็นระบบที่เราเรียกว่า TTL หรือทำงานที่ลอจิก5โวลต์นะครับหรือกับอ่าระบบที่ทำงานที่ลอจิก CMOS หรือ 3.3 โวลต์นะครับใน Raspberry Pi เนี่ยเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์รุ่นใหม่นะครับที่ออกแบบมาให้มีการประมวลผลที่ทรงพลังมากขึ้นและประหยัดพลังงานนะครับเพราะฉะนั้นมันจะโอเปเรตที่ระดับแรงดันที่ต่ำนะครับต่ำลงนะครับแล้วมีแนวโน้มที่เราจะพัฒนาไมโครคอนโทรลเลอร์รุ่นใหม่ๆให้โอเปเรตที่ระดับแรงดันที่ต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับณวันนี้นะครับไมโครคอนโทรลเลอร์ที่มีในท้องตลาดเนี่ยจะมีการทำงานที่ระดับแรงดัน5โวลต์กับ 3.3 โวลต์เป็นหลักนะครับ Raspberry Pi เป็นไมโครคอมพิวเตอร์ที่ทำงานที่ลอจิก 3.3 โวลต์นะครับก็หมายความว่าถ้ามันมีสถานะเป็น High เนี่ยมันจะจ่ายสัญญาณ 3.3 โวลต์ออกไปนะครับถ้ามันมีสถานะเป็น Low มันจะจ่ายสัญญาณ Ground หรือ0โวลต์ออกไปนะครับถ้ามันเป็นพอร์ต Input นะครับแล้วสถานะของโวลต์เตจภายนอกเข้ามาเนี่ยเป็น 3.3 โวลต์มันจะรับรู้ว่าเป็น High ถ้าสัญญาณจากภายนอกนะครับมีสถานะแรงดันเป็นกราวหรือเป็น0โวลต์มันจะรับรู้สถานะว่าเป็นโลนะครับถ้าเกิดสัญญาณโวลต์จากภายนอกนะครับเกิดอยู่ที่ 1.8 โวลต์นะครับก็คืออยู่ระหว่าง 3.3 กับ 0 โวลต์นะครับอันนี้สถานะจริงๆที่ไมโครคอนโทรลเลอร์เข้าใจเนี่ยเราจะเข้าใจเป็นว่าเป็นสถานะที่เราเรียกว่า not clear คือไม่ชัดเจนนะครับอาจจะไม่ถูกต้องนะครับเป็นสิ่งที่นักพัฒนาจะต้องระวังมากๆนะครับเพราะเราไม่ต้องการให้เกิดขึ้นนะครับเช่นเดียวกันนะครับสถานะ High กับ Low เนี่ยนะครับอาจจะมีระดับแรงดัน5โวลต์หรือ 3.3 โวลต์นะครับ Raspberry Pi เนี่ยระดับแรงดัน High เนี่ยคือ 3.3 โวลต์นะครับมันจะมีproperty หนึ่งนะครับที่นักพัฒนาจะต้องเข้าใจนะครับว่าบางครั้งเนี่ยระดับแรงดันที่ 3.3 โวลต์เนี่ยจะมีคุณสมบัติที่เราเรียกว่า5 โวลต์ tolerance นะครับหรือมันทนทานต่อระดับแรงดัน5โวลต์ได้ด้วยนะครับก็หมายความว่านะครับถ้าไมโครคอนโทรลเลอร์ที่เราใช้งานเนี่ยโอเปเรตที่ระดับแรงดัน 3.3 โวลต์นะครับแต่ว่ามีฟีเจอร์ที่เราเรียกว่า5 โวลต์ tolerance นะครับมันหมายความว่ามันสามารถรับค่าระดับแรงดันที่5โวลต์จากภายนอกได้โดยไม่เสียหายนะครับ Raspberry Pi ไม่มีฟีเจอร์นี้นะครับ Raspberry Pi เนี่ยเป็น 3.3 โวลต์ tolerance ก็หมายความว่าถ้ามันรับสัญญาณโวลต์เตจจากภายนอกที่5โวลต์นะครับพินนั้นจะเสียหายได้เลยนะครับเรื่องที่ต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่านะครับไมโครคอนโทรลเลอร์หรือไมโครคอมพิวเตอร์เนี่ยโดยปกติแล้วนะครับในการทำงานมันจะสามารถโปรเซสสัญญาณหรือเฝ้าดูสัญญาณได้1อย่างใน1เวลาเท่านั้นนะครับไมโครคอมพิวเตอร์เนี่ยออกแบบมาให้ทำงานทีละอย่างทีละครั้งนะครับทีละบรรทัดเมื่อทำงานบรรทัดหนึ่งเสร็จนะครับมันก็จะข้ามไปทำที่บรรทัดต่อไปได้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะทำได้แค่ทีละอย่างทีละครั้งใน1เวลาเท่านั้นนะครับเราต้องเข้าใจข้อจำกัดนี้ในการใช้งานไมโครคอนโทรลเลอร์ด้วยนะครับแล้วก็พอร์ตที่เป็น GPIO พอร์ตเนี่ยไม่สามารถจ่าย power ให้กับ device ได้นะครับเพราะฉะนั้นโดยปกติเนี่ยพอร์ตจะออกแบบมาให้จ่ายเฉพาะสัญญาณนะครับเท่านั้นนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วจะมี power ไปกับสัญญาณเนี่ยน้อยมากนะครับแล้วก็โดยปกติเนี่ยพอร์ตเนี่ยจะอาจจะไม่สามารถใช้งานได้กับอุปกรณ์ภายนอกโดยตรงนะครับผู้เรียนในวิชา Mechatronics หรือผู้ที่สนใจในการพัฒนา Raspberry Pi เนี่ยอาจจะมีความจำเป็นจะต้องพัฒนาผมเรียกวงจรตรงนี้ว่า Interface Circuit นะครับหน้าที่ของ Interface Circuit ก็คือทำให้ระดับแรงดันของ GPIO ของ Raspberry Pi เนี่ยเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ภายนอกได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยและมีสถานะที่น่าเชื่อถือได้ก็คือเป็น High หรือเป็น Low นะครับและไม่มีสถานะที่เราเรียกว่า not clear นะครับบางครั้งเราต้องการให้ GPIO เนี่ยเชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอกนะครับแล้วมีการแปลค่าสัญญาณที่เราเรียกว่า Analog ได้ด้วยนะครับ
เราอาจจะไม่ได้ต้องการให้มีสถานะเป็นแค่ High กับ Low นะครับแต่เราต้องการให้มีสถานะที่เป็นค่าอนาล็อกที่มันสามารถรีนะครับหรือพูดถึงความเข้มของสัญญาณความหนาแน่นของสัญญาณหรือค่าอนาล็อกได้นะครับมาดูต่อนะครับ GPIO ของ Raspberry Pi เนี่ยนะครับเราเรียกว่าโดยปกติเราก็จะเรียกว่า GPIO นะครับ Input Output Port เนี่ยของ Raspberry Pi เนี่ยเราจะเรียกว่า GPIO นะครับแล้วก็ใน Microcontroller รุ่นใหม่เนี่ยInput Output Port จะเป็นแบบที่เราเรียกว่า Programmable นะครับเพราะฉะนั้นในพินเดียวกันเราสามารถโปรแกรมให้เป็น Input Pin หรือเป็น Output Pin ก็ได้นะครับถ้าเราโปรแกรมให้เป็น Input Pin นะครับก็หมายความว่าพินนั้นเราออกแบบเราตั้งใจที่จะรับค่าจากเซนเซอร์หรือสถานะจากภายนอกเข้ามาประมวลผลนะครับถ้าเราโปรแกรมให้เป็น Output Pin นะครับก็หมายความว่าเราตั้งใจที่จะให้ไมโครคอมพิวเตอร์สั่งสัญญาณออกไปเพื่อที่จะไปควบคุมอุปกรณ์ภายนอกนะครับเพราะฉะนั้น Input กับ Output Port ของ Raspberry Pi เนี่ยจะเป็นแบบที่เราเรียกว่า Programmable นะครับแล้วเราก็จะเรียกมันว่า GPIO หรือ General Purpose Input Output นะครับจุดที่น่าสนใจของ GPIO ของไมโครคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ก็คือว่านะครับมันไม่ใช่แค่ที่จะสามารถโปรแกรมให้เป็น High หรือ Low ได้เท่านั้นนะครับมันยังมาพร้อมกับวงจรภายในที่โปรแกรมได้ด้วยนะครับ Raspberry Pi เนี่ย GPIO ของ Raspberry Pi นะครับจะมาพร้อมกับวงจร Pull Up หรือ Pull Down ที่อยู่ภายในที่เราสามารถโปรแกรมได้นะครับอันนี้ช่วยให้เราพัฒนาระบบได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ลดความจำเป็นในการสร้างอินเทอร์เฟซเซอร์กิตได้เยอะมากนะครับการที่เราเข้าใจวงจรที่มาพร้อมกับ GPIO นะครับจะทำให้เราพัฒนาไมโครคอนโทรลเลอร์หรือไมโครคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ได้ง่ายขึ้นมากนะครับแล้วก็จะสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพและถูกวิธีนะครับ Raspberry Pi เนี่ย GPIO ของ Raspberry Pi จะมาพร้อมกับนะครับวงจร Pull Up และ Pull Down ซึ่งโปรแกรมได้ว่าจะให้มีการสั่งใช้งานวงจร Pull Up นี้หรือเปล่าหรือใช้งานวงจร Pull Down หรือเปล่านะครับแล้วก็โดยทั่วๆไปเนี่ยในการรับค่าจากภายนอกเนี่ยมันจะมีการกระเพื่อมของสัญญาณจากภายนอกนะครับขา GPIO ของ Raspberry Pi เนี่ยจะมีวงจร Schmitt Trigger เพื่อที่จะกรองสัญญาณความถี่สูงให้นะครับมันจะช่วยได้เยอะทีเดียวนะครับในการรับค่าจากปุ่มกดหรือรับค่าจากอุปกรณ์ภายนอกที่ระดับสัญญาณเนี่ยมี noise ปนเข้ามาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นขา GPIO ของ Raspberry Pi มีเซอร์กิตบางอย่างให้ในระดับหนึ่งนะครับ GPIO ของ Raspberry Pi ทำงานที่ระดับแรงดัน 3.3 โวลต์นะครับซึ่งจะมีจุดเด่นก็คือจะทำให้มันประหยัดพลังงานมากขึ้นนะครับแต่ก็จะมีข้อเสียก็คือว่ามันจะไม่สามารถใช้ในการไปเชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอกที่ทำงานที่ระดับแรงดัน 5 โวลต์ได้โดยตรงนะครับและปลอดภัยนะครับและขาของ Raspberry Pi เนี่ยจะเป็นแบบ 3.3 โวลต์ทอร์แลนซ์นะครับหรือไม่ใช่ 5 โวลต์ทอร์แลนซ์ก็หมายความว่าถ้าเราจ่ายสัญญาณ 5 โวลต์ไปที่ขาของ Raspberry Pi ขาของ Raspberry Pi อาจจะเสียหายได้และ Raspberry Pi อาจจะเสียหายได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังมากๆสิ่งหนึ่งก็คือว่า Raspberry Pi ทำงานที่ระดับแรงดัน 3.3 โวลต์ในขณะที่อุปกรณ์ภายนอกนะครับที่สามารถเชื่อมต่อกับไมโครคอมพิวเตอร์ได้เนี่ยอาจจะทำงานที่ระดับแรงดัน 3.3 โวลต์ 5 โวลต์ 12 โวลต์ หรือ 24 โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นการเลือกอุปกรณ์ภายนอกเข้ามาเชื่อมต่อกับ Raspberry Pi ต้องเลือกด้วยความเข้าใจนะครับถ้าเกิดระดับแรงดันไม่ compatible กันสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องสร้างวงจรที่เราเรียกว่า interface circuit นะครับเพื่อจะทำให้ระดับแรงดันมัน compatible กันและใช้งานกันได้อย่างปลอดภัยนะครับ Raspberry Pi GPIO ของ Raspberry Pi เนี่ยโดยปกติจะสามารถควบคุมกำลังขับออกไปภายนอกได้นะครับแล้วก็ความแข็งแรงของสัญญาณจะอยู่ในช่วงของ 2-16 มิลลิแอมป์นะครับซึ่งถือว่าไม่เยอะเลยนะครับต้องถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับแล้วก็จริงๆแล้ว strength ของกำลังขับเนี่ย
จะมีวิธีคิดที่ซับซ้อนพอสมควรนะครับคนที่พัฒนา Raspberry Pi ในเชิงลึกขึ้นแล้วต้องการเอาไปใช้จริงๆเนี่ยอาจจะต้องเข้าไปอ่านละเอียดนิดนึงนะครับเวลาที่เราจะให้ขา GPIO ของ Raspberry Pi เนี่ยจ่ายกำลังไปที่อุปกรณ์ภายนอกนะครับว่าเราจะมีการควบคุม strength ในช่วงของ 2-16 มิลลิแอมป์ได้อย่างไรบ้างนะครับจุดเด่นข้อพิเศษอีกอย่างหนึ่งของขา GPIO ของ Raspberry Pi ก็คือทุกขาของ GPIO ของ Raspberry Pi เนี่ยสามารถใช้เป็น interrupt pin ได้นะครับซึ่งจะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับที่เราสามารถใช้ขา GPIO เนี่ยเป็นขาที่สร้างสัญญาณ interrupt นะครับเพื่อใช้งานพิเศษหลายลักษณะซึ่งวันนี้ก็จะมาเล่าด้วยนะครับในการโปรแกรม GPIO เนี่ยนะครับเราสามารถเรื่องแรกที่เราต้องทำเลยก็คือเราต้องโปรแกรม GPIO เนี่ยให้เป็น Input หรือเป็น Output นะครับเราสามารถโปรแกรมพินใดพินหนึ่งของ GPIO นะครับให้เป็น Input หรือเป็น Output ก็ได้นะครับถ้าเราโปรแกรมให้เป็น Input นะครับและเราต้องการที่จะรับค่าสถานะจากภายนอกเข้ามานะครับการใช้งาน Raspberry Pi เนี่ยจะมีหลายแนวคิดเลยนะครับที่เราจะรับค่าเข้ามาเพื่อจะประมวลผลต่อนะครับในบูลเลตตรงนี้จะมีการพูดถึงวิธีการรับค่าเข้ามาด้วยเทคนิคที่เราเรียกว่า polling นะครับ polling เนี่ยจะเป็นวิธีการที่เราวนรอบไปดูที่พินนั้นนะครับว่าตอนนี้สถานะเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วเราค่อยประมวลผลนะครับ polling เป็นเทคนิคที่เข้าใจง่ายนะครับแต่ว่าอาจจะไม่มีประสิทธิภาพในการทำงานในหลายกรณีทีเดียวนะครับ Raspberry Pi มีคอนเซปต์ที่เรียกว่า Edge Detection นะครับโดยการใช้ Interrupt นะครับ Edge Detection หมายความว่านะครับมันไม่ได้เขียนโปรแกรมวนลูปนะครับเพื่อเข้าไปดูสถานะของ Input เป็นระยะตามรอบเวลานะครับแต่มันจะใช้วิธีการที่ตรวจจับการเปลี่ยนสถานะของพินนะครับถ้าเราโปรแกรมพินนั้นให้เป็น Input นะครับถ้าเกิดพินนั้นเนี่ยมีการเปลี่ยนสถานะจาก High เป็น Low หรือจาก Low เป็น High นะครับตอนช่วงที่เปลี่ยนสถานะจาก High เป็น Low เนี่ยหรือ Low เป็น High เนี่ยเราเรียกสัญญาณแบบนั้นว่า Edge นะครับหรือสัญญาณที่มีการเปลี่ยนค่าอย่างทันทีทันใดนะครับเราเรียกว่า Edge นะครับทีนี้ถ้าเราสามารถโปรแกรมนะครับเพื่อที่จะดู Edge ได้นะครับแล้วให้ Edge ไปทิกการทำงานอีกอย่างหนึ่งนะครับการเขียนโปรแกรมลักษณะแบบนี้จะมีประสิทธิภาพมากนะครับ Raspberry Pi มีคอนเซปต์ที่เราเรียกว่า treat callback ด้วยนะครับเนื่องจากว่า Raspberry Pi เนี่ยมีหน่วยประมวลผลนะครับหลายหน่วยนะครับเพราะฉะนั้นมันสามารถทำ parallel processing ได้นะครับเราสามารถเขียนโปรแกรมที่เราเรียกว่า thread นะครับเพื่อที่จะทำให้การประมวลผลบางส่วนเนี่ยอยู่ที่เทรดหนึ่งนะครับในขณะที่โปรแกรมหลักอยู่คนละเทรดกันนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับเราจะสามารถเขียน GPIO เนี่ยให้ทำงานแบบเทรดแล้วมี callback ได้นะครับซึ่งเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในรายละเอียดในคลิปนี้ด้วยนะครับในขณะเดียวกันการโปรแกรม GPIO ให้เป็น output นะครับก็มีแนวคิดที่น่าสนใจหลายอย่างเลยนะครับในบุลเลตตรงนี้จะมีการพูดถึงว่าถ้าเราโปรแกรม GPIO ให้เป็น output แล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำได้ก่อนเลยก็คือเราสามารถเซตให้ขา output นั้นเป็น on หรือ off นะครับถ้าเราเซตให้เป็น on สถานะของพินก็จะมีค่าเท่ากับ 3.3 โวลต์ถ้าเราเซตสถานะให้เป็น off สถานะของพินก็จะมีค่าเป็น0โวลต์นะครับจริงๆแล้ว GPIO ของไมโครคอนโทรลเลอร์ทุกอันเนี่ยสามารถเซตสถานะให้เป็น on หรือ off ได้แน่ๆอยู่แล้วนะครับแต่การใช้งานของ Raspberry Pi เนี่ยจะมีคอนเซปต์ใหม่ๆออกมานะครับก็คือการทำงานผ่านทาง GPIO Package นะครับการทำงานแบบนี้ทำให้เราสามารถใช้เทรดเข้ามาช่วยในการบริหารจัดการ GPIO ได้ทำให้เราสามารถสั่ง Output ในคอนเซปต์ที่เรียกว่า Toggle หรือ Blink ได้ Toggle หมายความว่าไงหมายความว่าถ้าตอนนี้สถานะเป็น on อยู่แล้วเราสั่ง Toggle มันจะกลับสถานะจาก on เป็น off ถ้าตอนนี้สถานะเป็น off อยู่มันจะกลับสถานะจาก off เป็น on นะครับ Toggle คือการสั่งให้กลับสถานะนะครับ
นะครับเปลี่ยนจากถ้ามันเป็น on อยู่ก็ให้เปลี่ยนมาเป็น off ถ้า off อยู่ก็เปลี่ยนมาเป็น on นะครับหรือ blink นะครับก็คือสั่งให้มันมีการ on off on off สลับกันนะครับตามรอบเวลาที่เรากำหนดนะครับแล้วโดย default ของGPIO 0เนี่ยนะครับเวลาที่ใช้ในการ on กับ off เนี่ยเวลาจะ default จะเป็น1วินาทีแต่เราจะโปรแกรมให้เป็นเวลาอื่นๆก็ได้นะครับมาดูต่อนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสรุปคร่าวๆเนี่ย input output port ของRaspberry Pi เราเรียกว่า GPIO นะครับแล้วก็ GPIO ของ Raspberry Pi จะมาพร้อมกับวงจร pull up pull down ให้โปรแกรมได้มีวงจรชนิดทิกเกอร์แล้วก็สามารถใช้ให้เป็น interrupt source ได้ด้วยนะครับstrength ของ GPIO pin จะอยู่ในช่วง 2-16 มิลลิแอมป์ซึ่งโปรแกรมซึ่งสามารถคำนวณได้นะครับมีรายละเอียดเนี่ยจะอยู่นอกคลิปนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องระวังมากๆก็คือ Raspberry Pi เนี่ยไม่ใช่5 โวลต์ tolerant นะครับเพราะฉะนั้นไม่สามารถจ่ายสัญญาณ5 โวลต์ไปที่พินของ Raspberry Pi ได้นะครับRaspberry Pi อาจจะเสียหายได้เลยนะครับการทำงานของการสั่งจริงๆเนี่ยการสั่งพินจริงๆของ GPIO เนี่ยนะครับในรายวิชานี้เราจะใช้ภาษาที่เราเรียกว่า Python นะครับ Python เนี่ยจะสามารถดึงศักยภาพของ Raspberry Pi ออกมาได้เยอะทีเดียวนะครับมาดูวิธีการของ Python ในการสั่ง GPIO ก่อนนะครับว่าในตัวอย่างโค้ดนะครับในบล็อกสีส้มตรงนี้ในบล็อกสีมาเจนต้าตรงนี้นะครับเรื่องแรกเนี่ยผมจะ import package rpy GPIO เข้ามาใช้งานก่อนนะครับจุดเด่นของการใช้งานไมโครคอมพิวเตอร์ก็คือว่านะครับโปรแกรมของ Python เนี่ยจะไม่ได้ลงไปสั่งขาพินที่เป็นฮาร์ดแวร์โดยตรงหรอกนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วโปรแกรม Python เนี่ยจะสั่ง GPIO ผ่านทางแพ็กเกจของ Python นะครับแล้วแพ็กเกจของ Python ก็ทำงานอยู่บน Raspbian หรือทำงานอยู่บน Operating System อีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก่อนใช้งานเนี่ยเราจะมีการ import package นะครับแพ็กเกจในตัวอย่างนี้จะเป็นแพ็กเกจที่เราเรียกว่า rpy.gpio นะครับเราจะแพ็กเกจนี้เข้ามาใช้งานนะครับแล้วเราก็จะดึง GPIO ที่อยู่ในแพ็กเกจมาใช้งานนะครับพอเราดึงแพ็กเกจนี้มาใช้งานนะครับเราสามารถเซตนะครับ GPIO ได้นะครับเรื่องแรกที่ปกติจะเซตกันก็คือเราจะสามารถเซตโหมดของ GPIO ได้นะครับ Raspberry Pi เนี่ยจะมีการนับเลขขาพินเนี่ย2แบบนะครับแบบแรกก็คือนับตามพินเบอร์1ถึงเบอร์40นะครับตามขาที่เราเห็นตรงๆนะครับวิธีที่2เนี่ยเขาจะนับตามหมายเลขพินตามไมโครโทรเลอร์ที่เราเรียกว่า BCM นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะนับขาพินตาม BCM เราก็สั่งบอกว่า GPIO set mode เนี่ยแล้วบอกว่าเราจะใช้พิน numbering นะครับเป็นแบบ BCM นะครับซึ่งเป็นที่นิยมใช้มากกว่านะครับแล้วเราก็จะให้พินที่เราต้องการเนี่ยคือพินหมายเลข4นะครับและเราก็จะสามารถเซตอัพให้พินหมายเลข4เนี่ยเป็น Input นะครับแล้วมีการใช้ Pull up Register นะครับถ้าดูในบรรทัดนี้นะครับบรรทัดสีแดงตรงนี้จะเห็นว่านะครับมันเป็นคำสั่งที่เราสั่งให้พินเบอร์4เป็น Input Pin นะครับอย่างที่เล่าให้ฟังว่านะครับ GPIO ของ Microcontroller รุ่นใหม่เนี่ยจะเป็น GPIO ที่เรียกว่า Programmable Input Output เพราะฉะนั้นมันสามารถโปรแกรมให้เป็น Input หรือเป็น Output ก็ได้นะครับในบรรทัดนี้นะครับเรากำลังสั่งให้พินเบอร์4เนี่ยเป็น Input นะครับแล้วนอกจากที่เราจะสั่งให้พินเบอร์4เป็น Input เราสั่งให้เปิดวงจรเปิดการทำงานของวงจรเชื่อมต่อการทำงานของวงจร Pull up Resistor ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในหลายกรณีเราจะไม่จำเป็นจะต้องใช้วงจร Pull up Register ภายนอกอีกนะครับซึ่งลดภาระได้เยอะมากทีเดียวในหลายกรณีนะครับในเรื่องของ Input เนี่ยเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วว่านะครับในการรับสัญญาณจาก Input จะมีหลายแนวคิดนะครับโดยเฉพาะการพัฒนาการรับค่าจาก Input ด้วย Python เนี่ยจะทำให้เราสามารถพัฒนาเทคนิคในการรับค่า Input ได้หลายวิธีการนะครับในรูปนี้ในบล็อกนี้นะครับเรามีการพูดถึงเทคนิคที่เราเรียกว่า polling นะครับเทคนิคที่เราเรียกว่า aid นะครับและเทคนิคที่เราเรียกว่า callback นะครับเดี๋ยวเราจะดูก่อนเลยนะครับว่า polling คืออะไรนะครับ
ดูสถานะตรงนี้นะครับว่าถ้าเกิดผมจะเขียนโปรแกรมนะครับหลังจากที่ผมเซตพอร์ตเบอร์4เนี่ยให้เป็น Input แล้วนะครับแล้วมีการเปิดใช้งานวงจร Pull up Resistor แล้วนะครับผมจะเช็คสถานะของ Input นะครับว่าเป็น High หรือ Low นะครับถ้าผมจะเขียนโปรแกรมว่าถ้าเป็น High ก็ให้พิมพ์คำว่า Input was high เนี่ยมาบนเชลของ Python นะครับให้เราเห็นว่าสถานะเป็นอะไรบ้างแต่ถ้าสถานะเป็น low นะครับก็ให้มันพิมพ์คำว่า input was low ขึ้นมาแทนนะครับถ้าผมจะเขียนโปรแกรมแบบนี้นะครับผมอาจจะเขียนโปรแกรมเป็น while loop ก็คือให้มันทำงานไปเรื่อยๆนะครับให้มันทำงานไปเรื่อยๆพอครบ1 loop ก็เช็ค if นี่คือเช็คว่า pin input เนี่ยเป็น high หรือเปล่าถ้าเป็น high ก็ print input was high แต่ถ้าไม่ใช่ก็ print input was low แล้วก็วนกลับเข้าไปเช็คอีกนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับเทคนิคแบบนี้เราเรียกว่า polling นะครับก็คือเราก็จะวนมาดูสถานะของพินเรื่อยๆนะครับถ้าใช่นะครับก็ให้ print ว่า high ถ้าไม่ใช่ก็ให้ print ว่า low นะครับถ้าเราเขียนโปรแกรมแบบ polling แบบนี้ไมโครคอนโทรลเลอร์จะทำงานตลอดเวลานะครับมาดูต่อนะครับว่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับไมโครคอนโทรลเลอร์จะทำงานหนักมากในการเขียนโปรแกรมจริงๆเราอาจจะใช้ while loop นะครับเหมือนเดิมว่าให้เช็ค GPIO input channel เนี่ยว่าเป็น low หรือเปล่านะครับแล้วก็ให้วนลูปเช็คไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าให้หน่วงเวลานิดนึง time dot sleep นี่คือให้หน่วงเวลานะครับ10 มิลลิเซกนะครับถ้ามันไม่ใช่เมื่อไหร่มันก็จะพิมพ์ว่า input was high นะครับอันนี้ก็ยังเป็น polling นะครับก็คือมันก็จะวนดูเรื่อยๆนะครับว่ามันเป็น high หรือยังมันเป็น high หรือยังถ้ามันเป็น low อยู่นะครับมันก็จะวนลูปไปเรื่อยๆนะครับแต่พอมันเป็น high ปั๊บมันก็จะหลุดจากลูปแล้วมันก็จะพิมพ์ว่า input was high นะครับการใช้เทคนิคแบบนี้นะครับจะทำให้ต่างจากบล็อกแรกตรงที่ว่านะครับถ้าเรากดปุ่มปั๊บเนี่ยมันจะพิมพ์ input was high มาหนเดียวเท่านั้นนะครับในขณะที่บล็อกแรกเนี่ยนะครับมันจะพิมพ์ input was high ไปเรื่อยๆถ้าเรากดปุ่มนะครับหรือถ้าเราปล่อยมันก็จะพิมพ์ว่า input was low ไปเรื่อยๆแต่ถ้าบล็อกกลางเนี่ยมันจะพิมพ์มาทีเดียวเท่านั้นนะครับสิ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือว่านะครับการวนลูปแบบนี้เพื่อจะมอนิเตอร์แบบนี้เนี่ยนะครับถ้าเราพัฒนาโปรแกรมด้วยภาษา Python นะครับเราอาจจะใช้คอนเซปต์ที่เราเรียกว่า method ได้นะครับใน method ก็คือว่าถ้าเราตั้งสถานะของพินแล้วนะครับเราสามารถเช็คสถานะนะครับ gpio.waitFor8 นะครับ gpio.waitFor8 เนี่ยจะเทียบเท่านะครับกับการที่มันเข้าไปเช็คว่ามันมีการเปลี่ยนสถานะจาก high เป็น low หรือ low เป็น high หรือเปล่านะครับแต่ในนี้เราบอกว่าให้เช็คเฉพาะ rising นะครับ rising ก็คือมันมีการเปลี่ยนสถานะจาก low เป็น high นะครับแล้วก็เราอาจจะมีการเซต time out ของสัญญาณไว้ที่5 วินาทีนะครับเพราะฉะนั้นมันจะวนลูปไปเรื่อยๆนะครับเพื่อดูว่ามีสถานะสัญญาณที่เราเรียกว่า edge นะครับที่เปลี่ยนจาก low เป็น high หรือเปล่านะครับถ้ามันไม่มีมันก็จะวนลูปไปเรื่อยๆนะครับเพราะมัน wait for edge มันก็จะวนลูปไปเรื่อยๆคอนเซปต์แบบนี้เราเรียกว่า polling นะครับคือมันจะวนการทำงานไปเรื่อยๆ processor จะทำงานตลอดเวลานะครับแล้วพอสถานะของสัญญาณเป็น edge เนี่ยเกิดขึ้นนะครับเปลี่ยนสถานะจาก low เป็น high ปั๊บนะครับบรรทัดนี้ก็จะเสร็จสิ้นหลุดมามันก็จะปริ้นว่า print หรือพิมพ์ว่า input was high นะครับจากรูปนี้จะเห็นว่านะครับถ้าเราจะเช็คสถานะของปุ่มกดนะครับเราอาจจะใช้วิธีการที่เราเรียกว่าเช็คสถานะโดยตรงเลยก็คือเป็น input วงเล็บ channel โดยตรงนะครับหรือเราอาจจะมีการเช็ค edge นะครับเช็คการเปลี่ยนสถานะจาก high เป็น low ได้นะครับการพัฒนาโปรแกรมก็จะง่ายขึ้นนะครับมาดูต่อนะครับว่านะครับเนื่องจากว่านะครับการพัฒนาโปรแกรมด้วยภาษา Python เนี่ยมันไม่ได้ไปสั่งขา GPIO โดยตรงนะครับมันสั่งผ่านแพ็กเกจนะครับของ Python ที่ทำงานอยู่บน Operating System นะครับ
ตอนนี้นะครับ Raspberry Pi มีการพัฒนาแพ็กเกจในการควบคุม GPIO ออกมาใหม่นะครับที่เราเรียกว่า GPIO Zero นะครับ GPIO Zero จะมีแนวคิดนะครับที่ Advanced นะครับกว่า RPi GPIO ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้วน่าสนใจมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำในลักษณะเดิมเลยนะเขียนโปรแกรมลักษณะแบบเดิมแต่ผมเปลี่ยนจากแพ็กเกจ rpi.gpio มาเป็นแพ็กเกจ GPIO Zero แทนนะครับถ้าเกิดผมใช้แพ็กเกจ GPIO Zero นะครับการเขียนจะมีลักษณะแบบนี้ก็คือเราจะดึงแพ็กเกจ GPIO Zero เข้ามาใช้งานและผมจะ import ซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้ระบุแล้วล่ะว่าเป็น input หรือ output ผมระบุไปเลยว่าเป็น button นะครับหรือเป็นปุ่มกดนะครับแล้วก็บอกไปเลยว่า button เนี่ยคือปุ่มกดหมายเลข4นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับโค้ดถ้าเทียบกับการใช้งานของ RPi GPIO เนี่ยการใช้ GPIO Zero เนี่ยจะใช้บรรทัดของคำสั่งที่น้อยกว่านะครับแล้วภาษาที่เป็นภาษามนุษย์เนี่ยมนุษย์ก็จะเข้าใจง่ายกว่าสั่งการได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับเราไม่ต้องบอกเลยนะครับว่า button เนี่ยต้อง pull up ต้องเปิดวงจร pull up หรือเปล่านะครับเนื่องจากว่า button เนี่ยโดยปกติพอกดมันจะหน้าสัมผัสทางไฟฟ้าจะเชื่อมต่อนะครับพอปล่อยหน้าสัมผัสไฟฟ้าก็จะลอยนะครับเพราะฉะนั้นโดยปกติการต่อบัตตันเข้ากับไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ยต้องมีการต่อ pull up resistor อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราสั่ง GPIO Zero ว่าเป็นบัตตันเลยเนี่ยนะครับมันก็จะโดย default เนี่ยมันก็จะเปิดวงจร pull up ให้เลยนะครับโดย default นะครับมาดูต่อนะครับเช่นเดียวกันนะครับเทคนิคในการที่เราจะรับค่าจาก GPIO เนี่ยก็จะมีเทคนิคที่เราเรียกว่า polling age แล้วก็การใช้ callback นะครับ polling นะครับใน GPIO Zero เขียนยังไงก็จะเขียนคล้ายเดิมแหละนะครับวิธีการแรกเราคือจะใช้วิธีการที่เราเรียกว่า check state นะครับเราก็จะเขียนแบบpolling คือวนลูปไปเรื่อยๆ while through เนี่ยหมายความว่าให้วนลูปไปเรื่อยๆแล้วเช็ค if นะครับว่า button ถูกกดหรือเปล่านะครับตอนนี้เราจะใช้วิธีการที่เรียกว่าเช็ค state ของ button นะครับก็เขียนเป็น button dot is place นะครับ is place นี่ก็คือเป็นสถานะถูกกดหรือเปล่าถ้าใช่ถ้าสถานะนี้เป็นจริงมันจะปริ้นว่า input was high แต่ไม่ใช่นะครับมันก็จะพิมพ์คำว่า input was low นะครับเพราะฉะนั้นการทำงานแบบนี้จะเป็น polling นะครับเหมือนกับการใช้แพ็กเกจของ rpi.gpio นะครับวนลูปเหมือนกันทำงานเหมือนกันนะครับแต่ว่าเวลาใช้คอมมานด์เนี่ยง่ายขึ้นนะครับเนื่องจากว่าเรายกระดับจาก input มาเป็นบัตตันไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นการสั่งก็จะเขียนด้วยบรรทัดที่ลดลงนะครับแล้วก็ method เนี่ยก็จะใช้ภาษาที่มนุษย์เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับแทนที่จะบอกว่าเป็น low หรือเป็น high ก็บอกไปเลยว่า is place นะครับหรือ is release เนี่ยแทนไปได้เลยนะครับมาดูต่อนะครับถ้าเกิดเราจะเช็คสัญญาณ age นะครับถ้าเราจะเช็คสัญญาณ age จาก high เป็น low เหมือนในกรณีของเมื่อกี้นี้นะครับ GPIO Zero ออกแบบมาให้รูปแบบคำสั่งเนี่ยง่ายขึ้นนะครับเราจะใช้วิธีการที่เราเรียกว่า method เหมือนกันนะครับแล้วก็เขียนว่าเป็น button dot wait for place นะครับอันนี้บรรทัดนี้มันจะรอนะครับการเปลี่ยนสถานะจาก low เป็น high เหมือนเมื่อกี้นี้ทุกอย่างเลยแต่เขียนสั้นลงนะครับแล้วก็ถ้าเราไม่ใส่พารามิเตอร์ในวงเล็บนะครับมันก็จะใช้ค่า default ที่มันตั้งไว้นะครับแต่ถ้าเราใส่ลงไปเราก็สามารถตั้งได้เหมือนตัวอย่างเมื่อกี้นี้นะครับเพราะฉะนั้นโดยหลักการแล้วแพ็กเกจของ GPIO Zero เนี่ยจะมีทำงานคล้ายๆกับแพ็กเกจของ rpi.gpio นะครับแต่ว่าออกแบบให้รูปแบบคำสั่งเนี่ยเข้าใจง่ายขึ้นนะครับแล้วใช้จำนวนบรรทัดของการสั่งเนี่ยลดลงนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการนี้ยังเป็น polling อยู่นะครับคือมันจะเช็คสถานะนะครับว่ามี age เข้ามาหรือเปล่านะครับถ้ามีมาปั๊บมันถึงจะไปทำงานบรรทัดถัดไปแล้วปริ้นคำว่า input was high นะครับเหมือนกับกรณีที่ผ่านมานะครับถ้าเราใช้คำสั่งแบบนี้2บรรทัดแบบนี้นะครับถ้าเรามีการกดปุ่ม1ครั้งนะครับมันจะพิมพ์คำว่า input was high ออกมาหนเดียวเท่านั้นนะครับดูต่อนะครับ
สิ่งที่น่าสนใจมากนะครับในการใช้ GPIO ของ GPIO Zero ก็คือว่านะครับเขาออกแบบมาให้เราสั่ง callback ได้ง่ายขึ้นนะครับ callback คืออะไรนะครับ callback การทำงาน callback คือแบบนี้นะครับถ้าผมนิยามฟังก์ชัน say hello ว่าถ้าเกิดผม call say hello เมื่อไหร่เนี่ยมันจะปริ้นคำว่า hello ออกไปนะครับถ้าผมdefine ฟังก์ชัน say hello ปุ๊บมันจะพิมพ์คำว่า hello ออกไปนะครับเสร็จแล้วผมสั่งบอกว่า button dot when place นะครับ button dot when place นะครับอันนี้เป็นคอนเซปต์ที่เราเรียกว่า callback นะครับ callback อันนี้จะมีการใช้ที่เราเรียกว่า interrupt นะครับอย่างที่เล่าให้ฟังในตอนต้นเนี่ยพินทุกพินของ GPIO เนี่ยสามารถโปรแกรมให้เป็น interrupt พินได้นะครับแต่ด้วยการที่เขียนโปรแกรม interrupt เนี่ยโดยปกติมันเขียนค่อนข้างยากแล้วต้องอาศัยความเข้าใจสูงนะครับในการพัฒนาโปรแกรมที่ใช้ interrupt นะครับ Python ออกแบบมาให้ทำเรื่องพวกนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเขาเอาการบริหารจัดการ interrupt เนี่ยไปใส่ในแพ็กเกจของ GPIO Zero นะครับเขาเอาinterrupt เนี่ยไปใส่ในแพ็กเกจนะครับผู้ที่จะเรียกใช้งานก็เรียกผ่านทางคำสั่ง button dot when place เลยนะครับอันนี้หมายความว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับมันจะ interrupt นะครับหรือหยุดการทำงานแล้วเข้าไปทำงานที่คำสั่ง say hello หรือฟังก์ชัน say hello นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนแบบนี้ปั๊บนะครับบรรทัดนี้จะทำงานที่แบ็กกราวด์หรือทำงานที่เกลียวหนึ่งของฮาร์ดแวร์นะครับแล้วถ้ามันมีการกดปุ่มเกิดขึ้นนะครับมันก็จะมีการหยุดการทำงานแล้วกระโดดไปทำงานที่ say hello ที่นี่แล้วพิมพ์ hello ขึ้นมานะครับการเขียนด้วย interrupt เนี่ยนะครับ microprocessor จะใช้เวลาในการประมวลผลน้อยมากนะครับเนื่องจากว่าไม่ต้อง polling นะครับไม่ต้องวนลูปเข้าไปดูพินนั้นในรอบเวลาที่เรากำหนดนะครับแต่เราใช้ interrupt นะครับเข้ามาบริหารจัดการแทนนะครับดูตรงนี้เลยนะครับว่าพอผมสรุปคร่าวๆเนี่ย GPIO ของ Raspberry Pi ต่างจาก GPIO ของ Microcontroller รุ่นเก่าอย่างไรบ้างนะครับต้องย้อนกลับมาในรูปนี้เลยว่านะครับ Raspberry Pi เนี่ยมีฮาร์ดแวร์ที่โดดเด่นและน่าสนใจมากนะครับ Raspberry Pi มีฮาร์ดแวร์ที่โดดเด่นและมีพอร์ตที่ใช้ในการเชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอก2รูปแบบพอร์ตรูปแบบหนึ่งเราเรียกว่า communication port นะครับเช่น USB เช่น Wi-Fi เช่นอินเทอร์เน็ตนะครับพวกนี้จะสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอกที่เป็นอุปกรณ์ในกลุ่มของไมโครคอมพิวเตอร์ได้นะครับในขณะที่เดล Raspberry Pi เองก็มีพอร์ตอีกรูปแบบหนึ่งที่เราเรียกว่า GPIO นะครับ GPIO เนี่ยจะเป็นพอร์ตที่เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ภายนอกได้โดยตรงเลยนะครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่อง GPIO กันค่อนข้างละเอียดเลยนะครับทีนี้จุดที่น่าสนใจของ Raspberry Pi ก็คือว่าเวลาเราพัฒนาโปรแกรมภาษา Python เนี่ย Python มันไม่ได้ลงไปสั่งฮาร์ดแวร์ GPIO โดยตรงหรอกนะครับ Python เนี่ยมันจะไปสั่งการ GPIO ผ่านทางแพ็กเกจของ Python แล้วแพ็กเกจนั้นทำงานอยู่บน Operating System อีกทีหนึ่งนะครับมันมีข้อดีกับมีข้อเสียในวิธีการแบบนี้นะครับข้อเสียก็คือขั้นตอนในการสั่งการอาจจะดูยุ่งยากขึ้นนะครับแต่ข้อที่ดีมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องที่เราอยากได้ในการพัฒนาระบบที่มีการทำงานขับเคลื่อนด้วยไมโครคอมพิวเตอร์ยุคใหม่ด้วยก็คือเราจะสามารถพัฒนาด้วยภาษาที่มีความเรียบง่ายขึ้นนะครับแล้วการสั่ง GPIO เนี่ยจะทำได้มีประสิทธิภาพขึ้นแล้วมีความหมายทางกายภาพมากขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในตัวอย่างแบบนี้นะครับเราได้แสดงให้เห็นว่า Python เนี่ยสามารถไปสั่งฮาร์ดแวร์ GPIO ผ่านทางแพ็กเกจ rpy.gpio หรือแพ็กเกจ GPIO Zero ก็ได้นะครับแต่จะไม่เหมือนกันนะครับทีนี้ทำไมเราต้องสั่งผ่านแพ็กเกจนะครับต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วพิน GPIO ของ Raspberry Pi เนี่ยมันคอมเพล็กซ์และมันแอดวานซ์นะครับเรื่องอย่างที่สรุปให้ฟังก็คือว่า
GPIO เนี่ยมันโปรแกรมให้เป็น Input ก็ได้เป็น Output ก็ได้นะครับแล้วก็มีวงจร Pull up Pull down Resistor มาให้ด้วยซึ่งก็จะโปรแกรมให้เปิดใช้งานหรือไม่เปิดใช้งานก็ได้นะครับแล้วก็มีวงจร Schmitt Trigger มาให้ด้วยแล้วก็สามารถโปรแกรม GPIO ให้เป็น Interrupt Source ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว GPIO เนี่ยมีศักยภาพที่สูงทีเดียวนะครับแต่พอจะพัฒนาโปรแกรมเนี่ยพอศักยภาพมันสูงการพัฒนาโปรแกรมก็จะยุ่งยากและซับซ้อนนะครับRaspberry Pi ออกแบบมาให้ไปสั่งพินพวกนี้ผ่านทางแพ็กเกจแทนเพราะฉะนั้นแพ็กเกจ GPIO Zero เนี่ยเข้าไปบริหารจัดการความซับซ้อนพวกนั้นให้และผู้พัฒนาโปรแกรมบน Python ก็เลยไปสั่งผ่านแพ็กเกจของ GPIO Zero ได้อย่างค่อนข้างง่ายทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นโดยยกตัวอย่างเช่นในกรณีที่เราเล่าผ่านมานะครับถ้าเราจะต่อกับปุ่มกดนะครับโดยทั่วๆไปปุ่มกดมันต้องเปิดวงจร pull up อยู่แล้วมันต้องเป็น input อยู่แล้วมันต้องเปิดวงจร pull up อยู่แล้วนะครับแล้วสถานะปุ่มกดเนี่ยที่น่าสนใจจะเป็นสถานะที่เป็น edge นะครับไม่ใช่สถานะที่เป็น high กับ low หรือกดกับถูกกดหรอกจะเป็นสถานะที่มีการเปลี่ยนสถานะจากปล่อยมาเป็นกดหรือกดมาเป็นก่อยที่เราเรียกว่า edge เพราะฉะนั้นการประมวลผลสถานะของบัตตันเนี่ยควรจะประมวลผลสถานะผ่านทางคอนเซปต์ที่เรียกว่า interrupt นะครับเพราะฉะนั้นการประมวลผลปุ่มกดเนี่ยคร่าวๆก็คือมันจะค่อนข้างซับซ้อนพอสมควรนะครับวิธีการที่ง่ายกว่าก็คือให้ GPIO Zero เนี่ยเข้าไป handle ความซับซ้อนตรงนั้นนะครับเสร็จแล้วเวลาผู้ใช้งานจะใช้ก็บอกเลยว่าเฮ้ยตอนนี้พินเบอร์นั้นเนี่ยไม่ใช่เป็น input แล้วนะพินเบอร์นั้นเป็นบัตตันนะครับพอเป็นบัตตันปุ๊บ GPIO Zero ก็เลยไปโปรแกรมให้เป็น input ให้ไปเปิดวงจร pull up ให้ไปเซต interrupt mode ให้นะครับมันก็จะค่อนข้างง่ายนะครับในการใช้งานทีเดียวนะครับรู้ต่อนะครับ interrupt คืออะไรนะครับ interrupt เนี่ยคือสัญญาณนะครับที่อาจจะสั่งด้วยซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์ก็ได้นะครับแต่ว่าโดยในวันนี้ที่เราพูดถึงคือมันสั่งด้วยระดับฮาร์ดแวร์เลยนะครับฮาร์ดแวร์เนี่ยที่ไปสร้างสถานการณ์ที่ไปหยุดการทำงานณปัจจุบันของไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับแล้วสั่งให้มันกระโดดไปทำภารกิจบางอย่างไอภารกิจบางอย่างเนี่ยเราเรียกว่า ISR หรือ Interrupt Service Routine หรือบางคนเรียกว่า Interrupt Handler นะครับเพราะฉะนั้นคร่าวๆก็คือว่านะครับถ้าเรามีการกระตุ้นสัญญาณ Interrupt เกิดขึ้นนะครับเปิดพอร์ต Interrupt สัญญาณ Interrupt เกิดขึ้นพอมีสัญญาณ Interrupt เข้ามาปั๊บนะครับโปรแกรมจะกระโดดเข้าไปทำงานที่ ISR หรือ Interrupt Service Routine แล้วเมื่อทำเสร็จปุ๊บมันถึงจะกลับมาทำงานในภารกิจเดิมๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดโปรแกรมเนี่ยมันเกิดทำงานอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับเรามีสัญญาณ Interrupt เข้ามาปั๊บเข้าไปปุ๊บโปรแกรมจะหยุดการทำงานตรงนั้นแล้วก็เข้าไปทำงานในการทำงานของ ISR ก่อนนะครับเมื่อทำเสร็จก็จะกลับมาทำต่อได้นะครับในกรณีนี้ในกรณีที่เราโชว์ในตัวอย่างเนี้ยเราโชว์ในกรณีของการรับค่าจากปุ่มกดเราเอาปุ่มกดเป็นสถานะของสัญญาณ Interrupt นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่มีการกดมันก็ไม่มี Interrupt Signal นะครับแต่พอมันมีการกดขึ้นมาปั๊บนะครับสถานะสัญญาณตรงนี้จะไปสั่งไมโครคอนโทรลเลอร์ให้กระโดดไปทำงาน Interrupt Service Routine นะครับซึ่งในกรณีนี้เราก็บอกว่าสั่งให้ print ว่า hello นะครับพอ print เสร็จปุ๊บมันก็กลับมาทำงานเดิมต่อได้นะครับการทำงานแบบนี้ก็หมายความว่าถ้าไม่มีสัญญาณ interrupt นะครับมันก็จะทำงานอื่นไปได้เรื่อยๆโดยไม่ต้องมา polling ไม่ต้องมาเฝ้าดูสถานะของสัญญาณพินพวกนั้นหรอกนะครับแต่ถ้าพินพวกนั้นมีการเปลี่ยนค่าเมื่อไหร่แล้วไปทิก interrupt มันถึงจะกระโดดไปทำงาน ISR นะครับให้นะครับมันก็จะทำให้การบริหารจัดการพินเนี่ยมีประสิทธิภาพขึ้นมากๆเลยทีเดียวนะครับในรูปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจริงๆแล้วแอปพลิเคชันของเราเนี่ยยูเซอร์จริงๆเนี่ยสั่งผ่านแอปพลิเคชันและแอปพลิเคชันเนี่ยไม่ได้ไปสั่งผ่านฮาร์ดแวร์โดยตรงนะครับแอปพลิเคชันเนี่ยไปสั่งผ่านแพ็กเกจที่ทำงานอยู่บน Operating System ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ Raspberry Pi สามารถพัฒนาแพ็กเกจให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
และมากขึ้นเรื่อยๆนะครับยูเซอร์ก็สามารถสั่งการทำงานของฮาร์ดแวร์ได้ด้วยภาษาที่เรียบง่ายขึ้นและมีประสิทธิภาพขึ้นนะครับมาดูต่อนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นแบบนี้เราจะสามารถพัฒนาโปรแกรมใน Advanced Mode ได้อย่างง่ายๆเลยนะครับตัวอย่างนี้นะครับเป็นตัวอย่างที่เราเอา Raspberry Pi นะครับมาต่อกับปุ่มกดและหลอด LED นะครับถ้าเราจะพัฒนาโปรแกรมว่าเมื่อไหร่ที่มีการกดให้หลอด LED ติดเมื่อไหร่ที่มีการปล่อยให้หลอด LED ดับนะครับลองดูเลยนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับแล้วผมใช้แพ็กเกจของ GPIO Zero นะครับเริ่มต้นผมก็จะดึง GPIO Zero เข้ามาใช้งานนะครับผมก็บอกว่า form GPIO Zero import LED กับบัตตันเข้ามาใช้งานเสร็จแล้วผมก็บอกเลยว่า LED เนี่ยเป็น LED พินเบอร์ 12 บัตตันเป็นบัตตันเบอร์ 4 นะครับจะเห็นเลยนะครับว่าจากรูปนี้เราไม่ได้บอกแล้วล่ะว่า LED เป็น output บัตตันเป็น input เราบอกเลยว่า LED เป็น object ที่เรียกว่า LED เพราะฉะนั้นแพ็กเกจ GPIO Zero เนี่ยจะปรับการทำงานของพินนั้นในทุกโหมดที่เป็นไปได้เพื่อให้สัมพันธ์กับการทำงานของ LED แล้วเราบอกไปเลยว่าบัตตันเนี่ยไม่ใช่เป็น input นะแต่บัตตันเป็นบัตตันเลยนะครับเพราะฉะนั้นGPIO Zero ก็จะมีการปรับนะครับวงจรต่างๆนะครับเพื่อพร้อมที่จะรับค่าจากปุ่มกดนะครับซึ่งเราเล่าให้ฟังแล้วว่านะครับมันก็จะมีวงจรที่เราเรียกว่า pull up นะครับแล้วก็อาจจะมีการเชื่อมต่อกับinterrupt ให้โดยอัตโนมัตินะครับเราเขียนโปรแกรมต่อนะครับเราบอกว่านะครับให้ button when press เท่ากับ LED on แล้ว button when release เท่ากับ LED off นะครับในรูปนี้เพื่อจะบอกว่านะครับสิ่งที่เราสั่งคือเราใช้ interrupt นะครับเราใช้วิธีการที่เราเรียกว่า callback นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนบอกว่า button when press นะครับมันจะมีการเช็คสถานะนะครับจาก release มาเป็น press ถ้าเป็นจริงปั๊บมันจะกระโดดไปทำ ISR หรือ Interrupt Service Routine ก็คือเราบอกว่าเท่ากับ LED on มันก็จะให้หลอดไฟติดนะครับแต่ถ้าเกิดมันเกิด interrupt ขึ้นที่บอกว่าเป็น when release หมายความว่ามันเปลี่ยนสถานะจาก press มาเป็น release นะครับมันก็จะกระโดดไปทำงานก็คือไปสั่งให้เป็น LED off ให้สังเกตด้วยนะครับว่าตรงนี้ LED on กับ off เนี่ยไม่มีเครื่องหมายปีกกาไม่มีเครื่องหมายวงเล็บเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ไปสั่งให้ LED on ในบรรทัดนี้อันนี้เป็นการบอกว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้เป็นจริงขึ้นมาปั๊บมันจะกระโดดไปทำงานที่เราเรียกว่า callback ไปทำงานโดยเป็นคำสั่ง LED on กับ LED off ตามลำดับถ้าเราสั่งพัฒนาโปรแกรมด้วย Python ในลักษณะแบบนี้ก็หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยโปรแกรมยุคใหม่เนี่ยมันไม่ได้ทำงานทีละบรรทัดนะครับมันไม่ได้ทำงานทีละบรรทัดแรกมันไม่ได้ทำเลยนะมันเป็นการดึง GPIO Zero เข้ามาใช้งานแล้วก็ดึง LED กับบัตตันมาใช้งานบรรทัดที่2นะครับเราก็เป็นคอนฟิกให้ LED เป็นวัตถุประเภท LED บัตตันเป็นวัตถุประเภทบัตตันบรรทัดที่4กับ5เป็นการโปรแกรมบอกว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นให้ callback คือไปเรียกคำสั่งนั้นเกิดเหตุการณ์ข้างล่างขึ้นให้ไปเรียกคำสั่งนู้นก็หมายว่าจริงๆมันยังไม่ได้ทำงานหรอกมันไม่ได้ทำงานนะครับแต่ว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมันจะไปทำให้อย่างอัตโนมัติเพราะฉะนั้นถ้าเรา execute บรรทัดพวกนี้ทั้งหมดทั้ง5บรรทัดนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า Raspberry Pi จะไม่มีการใช้ processor time เลยนะครับมันจะใช้ก็ต่อเมื่อนะครับบัตตันมีการเปลี่ยนสถานะจาก high เป็น low หรือจาก press เป็น release หรือจาก release เป็น press นะครับถ้าบัตตันมีการเปลี่ยนสถานะจาก press เป็น release ปั๊บนะครับจาก release เป็น press นะครับมันก็จะไปเรียกการทำงานของฟังก์ชัน LED on ให้นะครับถ้ามันเป็นสถานะจาก press ไปเป็น release มันก็จะไปเรียกการทำงาน LED off ให้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะใช้ processor time เนี่ยน้อยมากๆและทำให้โปรแกรมเรามีประสิทธิภาพมากๆดูต่อในรูปนี้นะครับว่าในรูปนี้เนี่ยจะเห็นเลยครับว่าในการที่เราเอา GPIO เบอร์ 4 เนี่ยไปรับค่าจากปุ่มกดนะครับเพราะฉะนั้นโดยทั่วๆไปเนี่ยเราอาจจะมีความจำเป็นจะต้องต่อ resistor ตรงนี้นะครับเพื่อทำให้สถานะเนี่ยเป็น high กับ low ตามที่เราต้องการนะครับถ้าเราเอา resistor ตัวนี้ออกเนี่ย
ตอนที่สถานะเป็น low เนี่ยมันจะอาจจะเป็น low แต่ตอนเป็น high มันอาจจะเป็น not clear นะครับเราเลยอาจจะต้องมีความจำเป็นจะต้องต่อ resistor เข้าไปเพื่อ force not clear ให้กลายเป็น high ตามที่เราต้องการนะครับแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ย Raspberry Pi มี internal pull up resistor อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว R ตัวนี้อาจจะไม่จำเป็นนะครับเราก็แค่โปรแกรมบอกว่าเป็นบัตตันปั๊บแล้วเราก็ไปเปิดวงจร pull up resistor นะครับเพราะฉะนั้น resistor ตรงนี้ไม่จำเป็นนะครับในขณะที่เวลาเราสั่งหลอด LED เนี่ยเนื่องจากว่านะครับ LED เนี่ยโดยปกติมันทำงานด้วย current นะครับมันไม่ได้ทำงานด้วย voltage นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันมี current เท่ากับเท่านี้มิลลิแอมป์ไหลผ่าน LED หลอด LED ก็จะติดสว่างนะครับแต่ขณะเดียวกันพินของ GPIO เนี่ยนะครับเวลาสั่ง output มันจะเป็นสัญญาณที่เราเรียกว่า voltage นะครับถ้าเป็น high ก็คือ 3.3 ถ้าเป็น low ก็คือ 0พอเราสั่ง high เนี่ยก็หมายความว่าเราสั่ง 3.3 ออกไปนะครับ 3.3 โวลต์เป็นระดับแรงดันที่สูงเกินกว่าที่ LED จะรับได้แล้วหลอด LED อาจจะเสียหายได้เลยนะครับเราเลยจะมีความจำเป็นจะต้องต่อ R เพื่อจำกัดกระแสนะครับไม่ให้ไหลผ่าน LED มากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้น R ที่ต่อตรงนี้ยังมีความจำเป็นเพื่อจำกัดกระแสนะครับให้ไหลเข้า LED ตามที่เราคำนวณแล้วทำให้เกิดการส่องสว่างได้นะครับโดยที่ LED ไม่เสียหายนะครับในสไลด์นี้สิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่านะครับการพัฒนาโปรแกรมใน Advanced Mode เนี่ยจะทำได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับถ้าเราพัฒนาบน Operating System บนแพ็กเกจที่ทรงพลังนะครับบนภาษาซึ่งพัฒนาได้ง่ายนะครับตอนนี้ผมแนะนำให้ใช้ Python นะครับให้ใช้แพ็กเกจของ GPIO Zero นะครับในการสั่งงานนะครับฮาร์ดแวร์ GPIO อีกทีหนึ่งนะครับมาดูต่อนะครับจากที่เล่าให้ฟังแล้วว่านะครับในการรับค่าจากปุ่มกดเนี่ยมันมี2แนวคิดหลักๆเลยนะครับแนวคิดแรกเราเรียกว่า polling นะครับแนวคิดที่2เราเรียกว่า interrupt นะครับในสไลด์นี้พยายามที่จะทำให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างแนวคิดในการพัฒนาโปรแกรมด้วยวิธีการที่เราเรียกว่า polling กับวิธีการที่เรียกว่า interrupt polling หมายความว่านะครับเราจะเขียนโปรแกรมบนลูปนะครับแล้วเราจะเข้าไปดูสถานะของพินนั้นเป็นระยะนะครับเป็นระยะแต่ interrupt จะเป็นคอนเซ็ปต์ที่ต่างออกไปเลยก็คือเราไม่ได้วนเข้าไปดูสถานะของพินนั้นหรอกนะครับแต่เราเอาพินนั้นเนี่ยผูกไว้กับสัญญาณที่เรียกว่า interrupt source นะครับให้พินนั้นเป็น interrupt source ถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับพินนั้นมันจะไปสั่งหยุดการทำงานของโปรเซสเซอร์แล้วกระโดดไปทำ ISR หรือ Interrupt Service Routine นะครับทันทีโดยอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีการใช้ Processor Time ที่น้อยกว่ามากนะครับแล้วในอดีตเนี่ยการใช้ Interrupt มันเขียนยากนะครับแต่พอเราพัฒนาผ่านทางแพ็กเกจของ GPIO Zero เนี่ยการพัฒนา Interrupt ก็ทำได้ง่ายขึ้นอย่างมากๆเลยนะครับมาลองดูโค้ด Polling กับ Interrupt เปรียบเทียบกันนะครับว่าถ้าเกิดผมจะเขียนโปรแกรมว่าถ้าเกิดกดปุ่มให้หลอด LED ติดถ้าปล่อยปุ่มให้ LED ดับนะครับถ้าผมใช้ polling ต้องทำยังไงบ้างเรื่องแรกนะครับผมก็จะต้องเอา GPIO Zero เข้ามาใช้งานและผมก็จะมีการ import LED กับ button เข้ามาใช้งานนะครับผมอาจจะมีการเอา time เข้ามาใช้งานด้วยเพื่อต้องการหน่วงเวลานะครับแล้วผมก็มีการ config ให้ LED เป็นพินเบอร์12 button เป็นพินเบอร์4นะครับอันนี้เล่าให้ฟังไปละเหมือนเดิมนะครับการพัฒนาโปรแกรม Polling Interrupt ในตอน Setup ตรงนี้เหมือนกันเท่ากันแหละนะครับแต่สิ่งที่ต่างก็คือว่า Polling เราจะเขียนโปรแกรมแบบวนลูปนะครับ while true เนี่ยคือวนลูปแล้วทำให้ลูปเนี้ยเข้าไปเช็คสถานะของบัตตันในรอบเวลาที่เรากำหนดในนี้เราใส่ sleep time อันนี้ไม่แน่ใจน่าจะเป็น1มิลลิเซกนะครับ1เซกหรือ1มิลลิเซกเนี่ยนะครับมันจะวนรอบเวลาเนี่ยทุกๆ1เซกนะครับเสร็จแล้วมันก็จะเช็คสถานะว่าบัตตันเนี่ยมีสถานะเป็น east page หรือเปล่าถ้าใช่ให้หลอดไฟติดถ้าไม่ใช่ให้หลอดไฟดับนะครับแล้วมันก็จะวนกันไปเช็คใหม่เรื่อยๆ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 เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีการเปลี่ยนสถานะที่อยู่ในช่วงของ sleep
ตอนนั้นหลอด LED จะยังไม่มีการเปลี่ยนค่านะครับเพราะว่ามันจะต้องวนลูปเข้าไปแล้วมันถึงจะเช็คสถานะนั้นนะครับในขณะที่ Interrupt เนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากกว่ามากๆนะครับเนื่องจากว่ามันไม่ได้วนเข้าไปดูสถานะของพินนั้นหรอกแต่มันเอาพินตัวนั้นเนี่ยไปผูกไว้กับขา Interrupt นะครับแล้วถ้ามันเกิดเหตุการณ์ when place ขึ้นมันจะกระโดดไปทำงานในคำสั่ง led.on ให้แต่ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ when release ขึ้นมันจะกระโดดไปทำงานในคำสั่ง led.off ให้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเลยไมโครเวเซอร์ก็จะไม่ทำอะไรเลยนะครับหรือมันเราอาจจะสามารถไปทำอย่างอื่นก่อนก็ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้ามันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมันมีอีเวนต์นี้เกิดขึ้นและอีเวนต์เนี้ยมันผูกเป็น interrupt source ไว้นะครับเพราะฉะนั้นพอมันมีเหตุการณ์นี้ปุ๊บมันผูกเป็น interrupt source ปุ๊บมันจะถูกบังคับให้ไปทำงานในคำสั่งที่เรากำหนดกรณีนี้ก็คือ led.on กับ led.off นะครับเพราะฉะนั้นโดยทั่วๆไปเนี่ยถ้าเราจะเขียนโปรแกรมให้กดปุ่มและหลอด LED ติดนะครับเราสามารถใช้ polling technique หรือ interrupt technique ก็ได้นะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกันตอนนี้ต้องเห็นเลยว่านะครับการใช้ interrupt technique นะครับพัฒนาได้ง่ายกว่านะครับการทำงานจริงมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับแต่จริงๆแล้วมันเป็นวิธีการที่เข้าใจค่อนข้างยากถ้าจะเทียบกับ pooling นะครับเทียบกับ polling จะเข้าใจยากกว่านะครับด้วยการที่เราพัฒนาด้วยภาษา Python นะครับทำงานอยู่บน operating system นะครับการใช้ interrupt mode ก็จะใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับมาดูต่อนะครับด้วยแนวคิดเดียวกัน GPIO Zero ก็เลยพัฒนาคอนเซปต์ที่เราเรียกว่า Composite Command นะครับ Composite Command ก็หมายความว่าในการสั่ง GPIO เนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ได้สั่งไปที่พินใดพินหนึ่งนะครับแต่สั่งไปที่หลายพินพร้อมกันเลยเพื่อให้ทำงานอะไรบางอย่างนะครับตัวอย่างในรูปนี้เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจมากนะครับที่เราเอา Raspberry Pi เนี่ยเอา GPIO ของ Raspberry Pi มาต่อขับมอเตอร์นะครับในการต่อขับมอเตอร์โดยทั่วไปเราจะต้องมีการสั่งสัญญาณ PWM in A และ in B นะครับถ้าเราสั่ง in A เป็น high in B เป็น low มอเตอร์จะหมุนทางหนึ่งถ้าเรากลับสัญญาณหรือ toggle สัญญาณ in A เป็น low in B เป็น high มอเตอร์จะหมุนกลับทางนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการให้หมุนมอเตอร์นะครับเราต้องสั่ง in A in B เป็น1 0นะครับถ้าเราจะหมุนกลับทางก็สั่งกลับเป็น0 1ก็จะหมุนกลับทางถ้าเป็น0 0ก็อาจจะเป็น free running นะครับแม้ถ้าเป็นแบบนี้นะครับการสั่งมอเตอร์เนี่ยเราต้องสั่งหลายพินพร้อมกันในตัวอย่างนี้เราต้องสั่ง3พินนะครับก็คือสั่งพินที่เป็น in A พินที่เป็น in B แล้วพินที่เป็น power width นะครับใน GPIO Zero ก็เลยมีคอนเซปต์ที่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เราก็สามารถเขียนโปรแกรมบอกว่า from GPIO Zero import motor เข้ามาเลยคือมองเลยว่าเฮ้ยวัตถุเนี้ยมันเป็นมอเตอร์แล้วระบุไปเลยว่ามอเตอร์เนี่ยจะมีพินเบอร์17กับเบอร์18นะครับตอนนี้ในมอเตอร์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้พูดถึงพินที่เป็น PWM ซึ่งเราสามารถเขียนโปรแกรมเพื่อสั่งภายนอกได้นะครับผมจะพูดเฉพาะให้เห็นตัวอย่างเฉพาะ in A in B ก่อนนะครับว่าถ้าเราระบุไปเลยว่ามอเตอร์เนี่ยเป็นมอเตอร์ที่ต่อกับพินเบอร์17กับเบอร์18แล้วเบอร์17กับเบอร์18ก็ไปสั่ง in A in B เสร็จแล้วเวลาสั่งใช้งานเราก็บอกว่ามอเตอร์ dot forward ถ้าสั่งแบบนี้พินเบอร์17จะเป็น high เบอร์18จะเป็น low นะครับถ้าเราสั่งบอกว่ามอเตอร์ backward พินเบอร์17ก็จะเป็น low เบอร์18ก็เป็น high ก็จะขับลอจิกกันนะครับเราสามารถสั่งเบรกสั่ง free running ได้ด้วยเทคนิคแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเขียนพัฒนาโปรแกรมด้วย Python ไปสั่งผ่านแพ็กเกจมาทำบน Operating System เนี่ยอาจจะดูเหมือนซับซ้อนขึ้นแต่ในขณะเดียวกันจริงๆแล้วเราสามารถสั่งการแบบที่เราเรียกว่า Composite Command ได้ง่ายขึ้นมากนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถนะครับเชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอกที่ต้องใช้หลายพินในการสั่งการทำงานและเราสามารถผูกมันไว้เป็นอ็อบเจกต์เดียวแล้วสั่งมันผ่านทางวิธีการที่เรียกว่า Method ได้ง่ายขึ้นมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านเนี่ยที่ได้ฟังคลิปนี้เนี่ยพยายามยกระดับการพัฒนาโปรแกรมจากการสั่งผ่านขา GPIO โดยตรงเนี่ยไปสั่งผ่านแพ็กเกจที่ทำงานบน Operating System แทนนะครับแล้วคนที่ใช้ Raspberry Pi เนี่ยก็ให้ทดลองใช้แพ็กเกจ GPIO Zero นะครับดูแล้วก็จะเห็นภาพและเข้าใจมากขึ้นนะครับ
มาดูต่อนะครับว่านะครับอันนี้เป็นเรื่องพื้นฐานนะครับที่ผมแนะนำให้ทุกท่านที่ฟังคลิปนี้ไปลองอาต่อดูนะครับว่าทางฮาร์ดแวร์ต้องต่อยังไงทางซอฟต์แวร์ต้องเขียนยังไงบ้างนะครับโดยทั่วๆไปเราจะเจอโจทย์ประจำเลยว่านะครับถ้าเราต้องเอา Raspberry Pi เนี่ยไปต่อกับสวิตช์นะครับบางทีสวิตช์เนี่ยเป็นแบบ Single Pole Double Throw เราจะต่อได้ยังไงถ้าเราจะไปต่อ Push Button เราจะต่อได้ยังไงเราไปต่อ LED จะต่อยังไงถ้าเราจะต่อกับ Potentiometer จะต่อยังไงถ้าเราจะต่อกับ LED ที่หลีค่าได้ด้วยเนี่ยเราจะต่อได้ยังไงบ้างอันนี้มันเป็นโจทย์พื้นฐานเลยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอุปกรณ์ภายนอกเนี่ยที่เราจะเชื่อมต่อมันมีความหลากหลายนะครับบางอุปกรณ์เป็น Input บางอุปกรณ์เป็น Output นะครับเวลาต่อจริงอาจจะต่อได้ตรงๆเลยนะครับบางอุปกรณ์อาจจะจำเป็นจะต้องมีเซอร์กิตมีวงจรเล็กน้อยนะครับเพื่อให้มาทำงานได้อย่างถูกต้องนะครับในในสไลด์นี้เนี่ยผมจะพูดถึงเนื่องจากผมต้องการคลิปให้สไลด์เนี่ยไม่ใช้เวลานานเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นผมจะพูดถึงเฉพาะตัวอย่างบางตัวอย่างเท่านั้นนะครับในคลิปนี้เนี่ยโชว์ถึงนะครับการที่เราเอา GPIO ของ Raspberry Pi ไปต่อกับ LED และปุ่มกดนะครับมันต้องมีวงจรอะไรหรือเปล่านะครับก็มาดูตามรูปนี้เลยว่าถ้าเราจะต่อกับ LED เนื่องจากว่า LED เนี่ยเวลาขับมันเป็น current drive นะครับมันต้องขับด้วยกระแสนะครับแต่ GPIO เนี่ยมันสั่ง output เป็น voltage signal นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะเอา voltage signal ไปสั่ง current device เนี่ยมันก็มีประเด็นพอสมควรว่าจะทำยังไงได้บ้างนะครับวิธีการที่ง่ายที่สุดแต่อาจจะไม่มีประสิทธิภาพก็คือใช้ R 1ตัวนะครับเพื่อบล็อกไว้ว่าเวลาโวลต์เตจวิ่งผ่าน R เนี่ย R มันจะจำกัดให้มีกระแสไหลได้ไม่เกินนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีกระแสไหลผ่าน R ที่ถูกจำกัดด้วยค่า R ตรงนี้และมันก็ไปวิ่งผ่านหลอด LED นะครับหลอด LED ก็จะปลอดภัยนะครับแต่ก็จะมีพลังงานสูญเสียไปกับ R นิดหน่อยพอสมควรนะครับในขณะที่การรับค่าจากปุ่มกดเข้ามาที่ขา GPIO เนี่ยนะครับโดยปกติปุ่มกดแบบนี้ที่เป็น push button เนี่ยนะครับตอนที่กดเนี่ยมันสัมผัสกับกราวแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นสถานะมันเป็น low แน่ๆแต่ตอนที่ปล่อยเนี่ยนะครับ GPIO มันจะมีสถานะเป็นลอยนะครับซึ่งมันอาจจะเป็น high หรืออาจจะเป็น low ก็ได้นะครับผมเรียกสถานะนี้ว่า unclear นะครับเพราะฉะนั้น Digital Input เนี่ยเวลาพูดถึงว่าเป็น Digital Input มี2สถานะคือ High กับ Low ในของจริงจะมี3สถานะก็คือ High Low และ Unclear นะครับถ้าเราไม่ได้ต่อ Resistor เข้าไปไม่ได้ต่อ Pull Up เข้าไปนะครับสถานะของมันตอนที่เราปล่อยเนี่ยจะเป็น Unclear นะครับวิธีการก็คือเราต้องต่อ Pull Up Resistor แต่ว่า Raspberry Pi มันมี internal pull up resistor อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราไม่ต้องต่อ pull up resistor ภายนอกก็ได้นะครับไปใช้ internal pull up resistor ของ Pi ก็ได้นะครับแล้วก็ไปสั่งเปิดวงจรนั้นได้นะครับมาดูต่อนะครับเวลาต่อใช้งานเนี่ยนะครับโดยทั่วๆไปเนี่ยGPIO จะมาเป็นขาเป็นตับแบบนี้เลยนะครับ40พิน GPIO แบบนี้นะครับเวลาใช้งานนะครับใน40พินนี้จะมีพินที่เป็น5โวลต์พินที่เป็น3.3โวลต์พินที่เป็นกราวโวลต์แล้วก็พินที่เป็น GPIO ให้เราเอามาใช้งานได้นะครับเวลาเรามาใช้งานจริงๆเนี่ยเราอาจจะต้องต่อสัญญาณหลายเส้นนะครับเราต้องต่อสัญญาณหลายเส้นไปที่ device หลายๆอย่างนะครับผมแนะนำว่านะครับในการต่อสัญญาณหลายเส้นเนี่ยจะมีคอนเซปต์ที่เราเรียกว่า bus นะครับก็คือเดินหลายเส้นไปพร้อมกันทีเดียวนะครับสายสัญญาณก็จะถูกบริหารจัดการได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วปลอดภัยกว่าด้วยนะครับในในการต่อกับอุปกรณ์ภายนอกเนี่ยจะมีคอนเซปต์หนึ่งที่เราเรียกว่า SVG นะครับ SVG ก็คือหมายความว่าสัญญาณที่เป็นพินหนึ่งเนี่ยเราจะต่อไปพร้อมกับสัญญาณกราวและก็สัญญาณสัญญาณไปด้วยนะครับเราเรียกว่า SVG นะครับแต่ที่เราจะส่งสัญญาณไปเส้นเดียวเราส่ง V reference นะครับแล้วก็ส่งกราวไปด้วยนะครับถ้าเราเดินเป็น3สายแบบนี้นะครับไปที่ device นะครับ device ก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นและปลอดภัยขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่านะครับในการต่อพายเนี่ยบางทีมันค่อนข้างอันตรายแล้วสัญญาณมัน delicate มากนะครับเราจะมีการใช้ที่เราเรียกว่า hat นะครับ hat เนี่ยก็คือเป็น
PCB อันหนึ่งนะครับที่มีการจัดขาไว้นะครับในกรณีแบบนี้นะครับผมโชว์แฮทที่พัฒนาโดยบริษัทคนไทยนะครับบริษัทชื่อ Innex นะเขาพัฒนาแฮทขึ้นสิ่งที่แฮททำก็คือว่ามันจัดขาใหม่นะครับมันเอา GPIO พวกนี้มาจัดขาใหม่แล้วส่งออกเป็นพินพวกนี้แทนนะครับจะเห็นเลยว่าไอพินแบบนี้เป็นแบบกรุ๊ปนะครับซึ่งจะมี3พินหมายความว่าแทนที่มันจะส่ง Signal หรือ GPIO ออกไปเนี่ยมันส่งโวลต์กับกราวออกไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมสามารถเอาไปเชื่อมต่อกับ device ได้โดยตรงโดยไม่ต้องเดินสายไฟหลายเส้นนะครับเราแนะนำให้ใช้คอนเซปต์ที่เรียกว่า bus concept คือแทนที่จะเดินสายไฟทีละเส้นไปที่อุปกรณ์เดินสายไฟแบบของกลุ่มสายไฟที่เราเรียกว่า bus นะครับไปที่อุปกรณ์เลยนะครับแบบนี้โปรเจกต์จะมีความเรียบร้อยมากกว่ามากนะครับแล้วสัญญาณก็จะปลอดภัยขึ้นด้วยนะครับมาดูต่อนะครับการที่เราใช้งานแพ็กเกจของGPIO Zero แล้วพัฒนาโปรแกรมด้วย Python เราจะได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับในรูปนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างเลยนะครับว่าถ้าเราใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับยกตัวอย่างเช่นเราใช้ Arduino นะครับในขา GPIO ของ Arduino เนี่ยนะครับเราสามารถโปรแกรมให้เป็น Input Output ได้นะครับเหมือนกับหรือคล้ายกันกับ Raspberry Pi นะเพราะฉะนั้นถ้าเราพัฒนาด้วย Arduino IDE นะครับในภาษา Arduino โดยเริ่มต้นเราอาจจะต้องบอกก่อนว่าพินโหมดเนี่ยพินเบอร์12เนี่ยเป็น Output นะเพราะจริงๆพินเกือบทุกพินเนี่ยมันสามารถโปรแกรมให้เป็น Input หรือ Output ก็ได้ก่อนใช้งานเราต้องโปรแกรมก่อนว่ามันเป็น Input หรือเป็น Output ใน Arduino เราก็จะโปรแกรมก่อนว่าพินเบอร์12เนี่ยเป็น Output นะครับเสร็จแล้วเราจะเขียนโปรแกรมให้หลอด LED เนี่ยกระพริบนะครับก็คือ High 1 วินาที low 1 วินาทีแล้วก็วนลูป high low high low ทุกๆ1 วินาทีแล้วก็จะเห็นหลอด LED กระพริบทุกๆ1 วินาทีนะครับในการทำงานแบบนี้เราก็เขียนโปรแกรมวนลูปก็คือ void loop นะครับแล้วสั่ง digital write ไปที่พินเบอร์12ให้เป็น high delay 1 วิแล้วก็สั่ง digital write ไปที่พินเบอร์12ให้เป็น low แล้วก็ delay 1 วินะครับเราก็จะเห็นวงจรไฟกระพริบนะครับในขณะที่วิธีการของ GPIO Zero เนี่ยจะถูกยกระดับขึ้นนะครับจะถูกยกระดับขึ้นด้วยการที่เราไม่ได้ไปสั่งฮาร์ดแวร์ GPIO โดยตรงเราสั่งผ่านซอฟต์แวร์อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเราสามารถเล่นหรือจัดการที่ซอฟต์แวร์ที่แพ็กเกจได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผม Import GPIO Zero แล้ว Import LED เข้ามาใช้งานแล้วบอกให้ LED เนี่ยเป็นเบอร์12นะครับผมสามารถสั่ง LED on กับ off ได้คล้ายๆกับการสั่ง Digital Write ให้เป็น High กับ Low นะครับคล้ายๆกันนะครับแต่สิ่งที่ต่างกันก็คือว่าผมสามารถสั่งให้เป็น LED toggle หรือ LED blink ได้นะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบกันเนี่ยในการสั่ง LED toggle จะเห็นว่าการทำงานแบบนี้ถ้าเขียนด้วย Arduino จะยากมากนะครับเนื่องจากว่าถ้าเกิดผมจะสั่ง toggle เนี่ยผมจะต้องไปเช็คสถานะก่อนว่าตอนนี้สถานะพินเบอร์12เป็น high หรือเป็น low อยู่นะถ้าเป็น high ให้สั่ง low ถ้าเป็น low ให้สั่ง high นะครับแล้วก็เราจะต้องมีคำสั่งที่เป็น digital read พินนั้นเข้ามาก่อนอีกซึ่งมันก็กลับโหมดไม่ได้อีกนะครับในขณะที่ GPIO Zero เนี่ยมีคำสั่ง toggle ให้เลยนะครับแล้วก็มีคำสั่ง blink ให้เลยนะครับเราไปสั่งแพ็กเกจไปบริหารจัดการเวลาและบริหารจัดการการทำงานให้นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นเลยว่าการสั่งผ่านแพ็กเกจเราสั่งได้มากขึ้นสั่งได้ง่ายขึ้นแล้วก็การบริหารจัดการพินก็มีประสิทธิภาพขึ้นนะครับมาดูต่อนะครับว่านะครับเราสามารถสั่งเหมือนกับ Arduino ได้นะครับอันนี้คือสั่งเหมือนกับ Arduino เลยนะครับก็คือ from GPIO import LED เนี่ยนะครับแล้วเราก็สามารถสั่ง loop ได้นะครับแต่ใน Python เราจะเขียนเป็น while true เราสามารถสั่ง LED on sleep 1 วิ LED off sleep 1 วิได้เหมือนกันเลยนะครับการทำงานเนี่ยเหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่ต่างก็คือว่านะครับเราสามารถนะครับพัฒนาได้สูงขึ้นไปอีกนะครับเราสามารถใช้เทคนิคที่เราเรียกว่า interrupt เราสามารถใช้เทคนิคที่เรียกว่า callback ได้นะครับซึ่งมันจะมีประสิทธิภาพขึ้นนะครับมาดูต่อนะครับว่านะครับนอกจากที่เราจะสามารถสั่ง LED หรือสั่ง Output ได้มากขึ้นแล้วนะครับเราสามารถสั่ง Output ให้เป็น Analog นะครับคล้ายๆกับที่เราสั่ง Arduino
ด้วยวิธีการของ PWM เราก็สามารถสั่งได้แบบเดียวกันผ่านทาง GPIO Zero นะครับเราสามารถสั่ง on ได้สั่ง off ได้นะครับแล้วเราสามารถสั่งความเข้มของ LED ด้วยสัญญาณ PWM ได้นะครับเราสามารถสั่งได้เลยว่าให้ LED value เนี่ยเป็น1ก็คือสว่างเต็มที่ 0.5 ก็คือ Duty Cycle ครึ่งหนึ่ง0ก็คือ Duty Cycle เป็น0นะครับเพราะฉะนั้นผมสามารถสั่งเป็น PWM LED ได้นะครับให้สังเกตนะครับว่านะครับในการสั่งหลีได้เนี่ยเราจะ import ไม่ใช่เป็น LED ละเป็น PWM LED แล้วก็บอกว่าให้ LED เนี่ยเท่ากับ PWM LED เท่าที่ตรงนี้ต้องแก้เป็น PWM LED นะครับถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บเราจะสามารถสั่งค่าความเข้มในการส่องสว่างได้และเช่นเดียวกันเราสามารถสั่งเพาส์สั่งท็อกเกิลสั่งบลิงก์ได้เหมือนเดิมเลยนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับความเข้มมันจะแวรี่ได้ด้วยนะครับเช่นเดียวกันการสั่งผ่านทางแพ็กเกจนะครับทำให้แทนที่เราจะต้องสั่งทีละพินทำให้เราสามารถสั่งหลายพินพร้อมกันได้นะครับเพราะฉะนั้น GPIO Zero ก็เลยมีคอนเซปต์ที่เรียกว่าแทนที่จะสั่งหลอด LED ทีละหลอดเนี่ยเราสั่งเป็น RGB LED คือ3หลอดพร้อมกันเลยก็ได้นะครับหรือสั่งเป็นบาร์กราฟหรือสั่งเป็นบอร์ดหรือสั่งเป็นไฟจราจรที่มีไฟแดงเหลืองเขียวได้นะครับมันก็จะมีคำสั่งให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับแต่โหมดพวกนี้นะครับมีการใช้งานไม่มากเท่ากับโหมดพื้นฐานนะครับแล้วถ้าเกิดสนใจก็เข้าไปอ่านลึกๆนะครับในแพ็กเกจของ GPIO Zero ได้นะครับเช่นเดียวกันอุปกรณ์ที่มีการใช้มากอันหนึ่งก็คือบูสเตอร์นะครับเพื่อเราสั่งบูสต์นะครับการสั่งบูสต์นะครับหรือการส่งเสียงออกมาทางสปีกเกอร์ของบูสเตอร์เนี่ยนะครับ GPIO Zero ก็มีการสร้าง Object Booster เข้าไว้นะครับทำให้เราสามารถสั่ง Boost On นะครับสั่ง Boost Off ได้แล้วก็สั่ง Toggle ได้นะครับเราเรียกวัตถุนั้นว่าเป็น Booster นะครับจริงๆแล้วมันสามารถสั่งโทนของ Booster ได้สั่งมอเตอร์ได้สั่งมอเตอร์ที่เป็นเซอร์โวมอเตอร์ได้หรือมอเตอร์ประเภทอื่นได้นะครับเพราะฉะนั้น GPIO Zero หรือการสั่งผ่านแพ็กเกจเนี่ยจะมีคอนเซปต์ที่เรียกว่าสั่งผ่าน Composite Signal นะครับก็คือสายจาก GPIO เนี่ยสายจาก GPIO เนี่ยใช้สายสัญญาณหลายเส้นนะครับแล้วเราก็นิยามวัตถุนั้นเป็นอุปกรณ์ใดอุปกรณ์หนึ่งไปเลยแล้วเราก็โปรแกรมมันพร้อมกันไปเลยในทีเดียวนะครับการโปรแกรมแบบนี้ทำได้ง่ายขึ้นนะครับในรูปนี้เป็นตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งในการที่เราจะสั่งมอเตอร์นะครับในรูปนี้เป็นโค้ดตัวอย่างให้เราหมุนมอเตอร์หมุนไปหยุดหมุนกลับหยุดหมุนไปหยุดหมุนกลับหยุดนะครับเราทำได้ง่ายๆโดยการใช้ Composite Command นะครับเราจะต่อนะครับin A in B ไปที่มอเตอร์ไดเวอร์และให้มอเตอร์ไดเวอร์ไปขับมอเตอร์อีกทีหนึ่งนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับ in A in B เนี่ยเราต่อกับพินเบอร์4กับเบอร์14นะครับเราก็จะ import GPIO Zero เนี่ยเราจะ import มอเตอร์เข้ามาใช้งานแล้วบอกว่ามอเตอร์เนี่ยต่อกับพิน4กับพินเบอร์14อยู่ถ้าเป็นแบบนี้ผมสามารถสั่งมอเตอร์ dot forward กับมอเตอร์ dot backward ได้เลยนะครับลักษณะแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดพัฒนาโปรแกรมด้วยไมโครคอนโทรลเลอร์จะทำได้ยุ่งยากกว่าเยอะเลยคือต้องเขียนหลายบรรทัดแล้วก็ต้องสั่งหลายคอมมานด์นะครับแล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของเวลาที่ล้ำเหลื่อมกันอีกนะครับแต่ตอนนี้เราให้แพ็กเกจเข้าไปจัดการให้แล้วเราก็สั่งด้วยคำสั่ง dot forward กับ dot backward ได้เลยนะครับเราก็จะสามารถทำให้มอเตอร์หมุนแล้วก็5 วินาทีหมุนกลับทาง5 วินาทีหมุนไปอีกทางหนึ่งได้อย่างง่ายๆเลยนะครับGPIO Zero ก็เลยมีการนิยามวัตถุมาหลากหลายนะครับในกราฟนี้เป็น tree นะครับบอกว่ามันมีการแบ่ง Object เป็นอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นโปรแกรมมิ่งของโปรแกรมมิ่งคอนเซปต์ด้วยภาษา Python เนี่ยและแพ็กเกจเนี่ยก็จะมีความซับซ้อนมากขึ้นแต่ว่าขณะเดียวกันมันเข้าใจยากขึ้นแต่ว่าเวลาพัฒนาจริงๆจะง่ายขึ้นมากทีเดียวนะครับในตัวอย่างหลายอย่างในคลิปเนี่ยผมจะมีการใช้แฮทที่เราเรียกว่า Leaf Hat ที่พัฒนาโดยคนไทยนะครับแฮทมันจะมีการจัดขามาให้เพราะมันจะทำให้ผมสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอกได้ง่ายขึ้นผ่านทางคอนเซปต์ที่เรียกว่า Bus นะครับใน GPIO เนี่ยเขามีการต่อผ่านพินเบอร์24 25 26 27ทาง4พินตรงเนี้ยนะครับเนี่ยพินตรงเนี้ยเนี่ย24 25 26 27เนี่ย
เขาจัดขามาให้เป็น SVG เป็นบัสนะครับทำให้ผมเชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอกได้โดยการเสียบสายไฟเส้นเดียวที่มาพร้อมกับกลุ่มสายไฟ3เส้นเลยนะครับแฮทตัวนี้มีปุ่มกดให้นะครับมีปุ่มกดอยู่ที่นี่ให้เบอร์13นะครับแล้วมีจอยสติ๊กให้นะครับแล้วก็มี RGB ที่ต่อผ่านทาง WS 2812B ก็คือสั่งผ่านคอนเซปต์ที่เป็น Pulse เนี่ยให้แล้วก็มี Serial ให้นะครับที่ต่อ RX กับ TX ให้นะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของ HAT คือจัดขาให้เรานะครับเวลาเราต่อผ่าน HAT นะครับสายไฟเราก็จะบริหารจัดการได้ง่ายขึ้นและปลอดภัยขึ้นนะครับวันนี้ผมพยายามจะเล่าถึงแนวคิดต่างๆในการพัฒนาการเชื่อมต่อกับฮาร์ดแวร์ GPIO ผ่านทางแพ็กเกจนะครับโดยเล่าถึงแนวคิดสำคัญหลายเรื่องนะครับแต่ในรายละเอียดจริงๆเนี่ยต้องขอให้เข้าไปอ่านในลิงก์ที่ให้ไปในสไลด์นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Raspberry Pi GPIO นะครับแพ็กเกจ GPRPi.GPIO กับแพ็กเกจ GPIO Zero แล้วก็อาจจะเข้าไปดู Arduino Reference เปรียบเทียบกันนะครับในวันนี้นะครับเรามีการพูดถึงแพ็กเกจ2อันของ Raspberry Pi ก็คือ rpi.gpio กับ GPIO Zero เราจะเห็นเลยว่าด้วยแพ็กเกจที่ต่างกันการทำงานของพินเนี่ยก็จะ Advanced มากขึ้นได้เลยนะครับบริหารจัดการได้คอมเพล็กซ์ขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นด้วยนะครับแล้วเราก็เชื่อได้เลยว่า Raspberry Pi ก็จะมีการออกแพ็กเกจใหม่ๆเข้ามานะครับที่ทำให้การพัฒนาโปรเจกต์ง่ายขึ้นและมีประสิทธิภาพขึ้นไปอีกนะครับอันนี้เป็นจุดเด่นในการพัฒนาไมโครคอนโทรลเลอร์ด้วยภาษา Python นะครับบนระบบปฏิบัติการนะครับอันนี้เป็นจุดเด่นเลยนะครับเนื่องจากว่าเราจะสามารถสั่งการทำงานผ่านทางซอฟต์แวร์ผ่านทางแพ็กเกจแล้วให้แพ็กเกจเข้าไปบริหารความยุ่งยากนะครับแล้วก็ดึงพลังของ Raspberry Pi มาใช้ได้อย่างเต็มที่มากขึ้นนะครับวันนี้ขอบคุณครับนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ